ผมลองเอากล่องมาวางทำเป็นมุมให้เข้าสแกนนะครับในตัวแอปก็จะมีส่วนของการแสดงผลอยู่2จุดนะครับเป็นวงกลม2วงนะครับวงแรกก็ใช้ในการแสดงค่าแสงอินฟราเรดไว้นะครับเวลาเซ็นเซอร์ตัวนี้ตรวจจับนะครับก็จะเห็นข้อแตกต่างนะครับในส่วนอีกจุดหนึ่งคือเราทำการมาร์คโฮมตัวนี้นะครับสวัสดีครับ EP นี้เราจะทดลองทำเรดาร์จากอัลตราโซนิกนะครับโดยเราจะนำเอาเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับมาต่อร่วมกับโมดูล ESP32 นะครับเพื่อทำเรดาร์แบบง่ายๆนะครับโดยอาศัยคลื่นอัลตราโซนิกจากเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับเราจะเริ่มเตรียมอุปกรณ์ต่างๆดังนี้ ESP32 วงจรขับเซอร์โวเซนเซอร์อินฟราเรดแบตเตอรี่เซอร์โว360องศาเซนเซอร์อัลตราโซนิกวงจรควบคุมแรงดันเรามาดูคุณสมบัติของเซนเซอร์อัลตราโซนิกคร่าวๆกันนะครับเซนเซอร์อัลตราโซนิกตัวนี้คือ HCSR04 ทำงานที่แรงดัน5โวลต์ระยะสูงสุดที่สามารถวัดได้คือ4เมตรประมาณ400เซนติเมตรระยะต่ำสุดที่สามารถวัดได้คือ 0.02 เมตรประมาณ2เซนติเมตรโดยหลักการทำงานของเซนเซอร์อัลตราโซนิกนั้นจะมีโมดูลอยู่2ตัวนะครับตัวหนึ่งจะทำหน้าที่ในการส่งคลื่นอัลตราโซนิกอีกตัวจะทำหน้าที่ในการรับคลื่นอัลตราโซนิกการทำงานจะเริ่มจากการส่งคลื่นอัลตราโซนิกซึ่งเป็นความถี่เสียงย่านอัลตราโซนิกคลื่นที่ส่งออกมาจะกระทบกับวัตถุหรือชิ้นงานที่ตรวจจับแล้วสะท้อนคลื่นเสียงกลับมาที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวรับทำให้สามารถเช็คระยะการตรวจจับได้การทำงานจะวนอยู่แบบนี้นะครับทั้งการส่งคลื่นและรับคลื่นตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ต่างๆครบแล้วนะครับโดยเราจะมีแผ่นอะคริลิกอยู่2ชุดนะครับชุดแรกนะครับสำหรับเป็นฐานนะครับยึดขายึดเซอร์โวนะครับชุดที่2เป็นแผ่นอะคริลิกสำหรับยึดอุปกรณ์อื่นๆที่เหลือนะครับโดยจะมีเซอร์โว360องศาโมดูล ESP32 เซนเซอร์อัลตราโซนิกชุดรางถ่านวงจรเรกูเลตนะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราทดลองทำกันดูครับขั้นแรกเราจะเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเลยนะครับโดยแผ่นอะคริลิกที่เป็นฐานนะครับเราทำการยึดขายึดเซอร์โวเสร็จแล้วนะครับส่วนแผ่นอะคริลิกอีกชุดหนึ่งนะครับเราจะทำการยึดเซอร์โวโมดูล ESP32 แล้วก็รางฐานนะครับเราเริ่มงานกันเลยครับตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งชุดรางถ่านเซอร์โวชุดเรกูเลตนะครับเสร็จแล้วนะครับตามนี้นะครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าโปรเจกต์นี้จะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับลองดูกันครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการติดตั้งตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับตำแหน่งก็น่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับติดตั้งกันครับตอนนี้เราก็ติดตั้งชุดเซนเซอร์อัลตราโซนิกเสร็จแล้วนะครับก็รูปร่างก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะยังดูไม่สมส่วนค
เข้ากันสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวลองมาทดลองกันดูครับโปรเจกต์นี้จะดูแปลกๆบ้างนะครับเป็นการอยากทดลองทำดูนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับต้องลองก่อนครับถึงจะรู้นะครับว่าผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันต่อครับเดี๋ยวเราทำการทดลองยึดตัวแท่นสแกนคลื่นเรดาร์นะครับจากอัลตราโซนิกเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับคร่าวๆนะครับกับตัวฐานสำหรับยึดหมุนนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับก็จะเป็นทำนองนี้นะครับยึดแล้วเขาก็จะประมาณนี้นะครับตัวฐานชุดนี้ก็จะเป็นเซอร์โวนะครับคอยสแกนหมุนไปเรื่อยๆนะครับก็ตามคอนเซ็ปต์ก็คือหมุนได้รอบตัวเลยนะครับเนื่องจากเซอร์โวเป็นเซอร์โว360องศานะครับสาเหตุที่เราเอาชุดของเซนเซอร์แรงจ่ายไฟแล้วก็โมดูล ESP นะครับยึดอยู่รวมกันกับหลังฐานบนจุดหมุนของเซอร์โวบนแท่นอะคริลิกชุดบนนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราต้องการสแกนพื้นที่รอบตัวเขาเลยนะครับเป็นลักษณะของวงกลมเลยนะครับแล้วก็ทำการส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับผ่าน ESP32 ไปยังแอปพลิเคชัน Android นะครับโดยผ่านทางความถี่ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับซึ่งการที่มีชุดหลังฐานอยู่ร่วมกับระบบทั้งหมดก็จะเป็นการตัดภาระเรื่องของจุดเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าจุดหมุนของเรามีแค่ตัวแกนเซอร์โวเองนะครับซึ่งก็ไม่มีชุดสายไฟผ่านระหว่างชุดเบสล่างมาหาชุดข้างบนนะครับทำให้การสแกนหาคลื่นโดยการหมุนรอบตัวจะหมุนกี่รอบก็ทำได้เลยนะครับมันจะง่ายกว่าการที่มีชุดเชื่อมต่อไฟระหว่างชุดบนและชุดล่างผ่านจุดหมุนนะครับอันนี้คือทั้งระบบอยู่บนจุดหมุนหมดเลยนะครับมันก็จะง่ายในการต่อใช้งานทดลองนะครับตอนนี้เราทำการยึดอุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับโดยเราทำการปรับแก้ไขรายละเอียดของการติดตั้งอุปกรณ์ใหม่นะครับในส่วนของเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับเราทำการยึดเป็น PCB อเนกประสงค์นะครับแล้วก็ยึดเขาอยู่ใกล้ๆกับเซอร์โวแบบนี้นะครับไม่ใช้ขายึดแบบสูงแล้วนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับเราทำการติดตั้งเป็นเซนเซอร์อินฟราเรดนะครับคอยตรวจจับแสงนะครับเพื่อทำการเช็คตำแหน่งโฮมนะครับในการหมุนแต่ละรอบนะครับส่วนของโมดูล ESP32 เราก็ทำการยึดบนชุดเลกูเลตนะครับต่อเป็น PCB อเนกประสงค์ขึ้นมานะครับตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อสายคร่าวๆเข้ากับตัว ESP32 แล้วนะครับทั้งจากเซนเซอร์อินฟราเรดแล้วก็เซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับในส่วนของแท่นยึดขาตั้งเซอร์โวนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนจากพื้นสีขาวให้เป็นสีดำนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นพื้นสีดำทั้งหมดเลยนะครับใต้ท้องก็จะเป็นสีขาวอยู่นะครับเพื่อทำการดูดซับแสงอินฟราเรดไว้นะครับเวลาเซ็นเซอร์ตัวนี้ตรวจจับนะครับก็จะเห็นข้อแตกต่างนะครับในส่วนอีกจุดหนึ่งคือเราทำการมาร์คโฮมตัวนี้นะครับจริงๆเป็นสติ๊กเกอร์สีขาวมาติดก็ได้นะครับอันนี้เราบากรูเป็นเพื่อให้เห็นสีขาวข้างล่างนะครับเพื่อทำการให้เซ็นเซอร์ชุดนี้นะครับเวลาผ่านจุดนี้ก็จะเหมือนเจอจุดแตกต่างนะครับก็เหมือนผ่านจุดโฮมนะครับ
ในการหมุน1รอบของเซอร์โวเราก็ได้จุดนี้เป็นจุดมาร์กนะครับเป็นจุดโฮม0 องศาอย่างนี้นะครับตรงนี้เราทำการลองให้ดูนะครับว่าเวลาเซ็นเซอร์อินฟราเรดผ่านนะครับผ่านจุดโฮมไฟเขาก็จะติดนะครับแล้วก็เวลาเลยไฟเขาก็จะดับนะครับในส่วนของ ESP32 นะครับเราก็ทำการเขียนโปรแกรมคร่าวๆนะครับในการอ่านค่าข้อมูลจากเซนเซอร์อัลตราโซนิกแล้วก็การเช็คตำแหน่งจากเซนเซอร์อินฟราเรดนะครับเราทำการลองเช็คการทำงานของเซนเซอร์อัลตราโซนิกดูนะครับตอนนี้เซนเซอร์ก็แสดงค่าระยะการตรวจจับเป็นเซนติเมตรขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการขยับตำแหน่งที่ตรวจจับนะครับเพื่อเช็คว่าเซนเซอร์อัลตราโซนิกทำงานถูกต้องไหมนะครับจริงเขาก็ทำงานได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าทำงานได้ดีมากนักนะครับบางครั้งก็ยังเจอสัญญาณรบกวนนะครับจากการทำงานนะครับทำให้การตรวจจับเกิดข้อมูลที่ไม่น่าจะเป็นจริงนะครับขึ้นมานะครับเช่นระยะทางสั้นลงกว่าปกติมากๆหรือว่าสูงกว่าปกติมากๆในการตรวจพบนะครับซึ่งก็คุณภาพของเซ็นเซอร์ก็เป็นหนึ่งความสำคัญในการทำโปรเจกต์แบบนี้นะครับแต่อันนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบง่ายๆนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากก็พอตรวจจับได้พอนำมาทำให้เห็นภาพคร่าวๆได้ครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนักนี่ครับเวลาขยับมือเข้าออกบางครั้งก็จะมีค่าข้อมูลที่ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงไปนะครับซึ่งเป็นค่าที่ความน่าจะเป็นไม่น่าจะอยู่ในเลนส์ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับวัตถุไกลๆก็ตรวจจับได้นะครับอันนี้ก็คือการอ่านค่าคร่าวๆจากเซ็นเซอร์นะครับในส่วนของแอป Android เราจะแบ่งการทำงานออกเป็นส่วนหลักๆดังนี้ Main View จะทำหน้าที่ในการแสดงผลกราฟและรับข้อมูล Touch Screen Main Activity จะคอยรับข้อมูลและคุมการทำงานทั้งหมด Connect Web Socket จะเชื่อมต่อและรับส่งข้อมูลผ่านทาง IP address เป็นการเชื่อมต่อแบบ Web Socket Client นะครับการทำงานระหว่างแอป Android กับ ESP32 จะมีลักษณะดังนี้แอป Android เราจะตั้งให้เป็น Web Client ESP32 เราจะตั้งให้เป็น Web Server การทำงานจะเริ่มต้นจากแอป Android ทำการ request เพื่อเปิดการเชื่อมต่อมายัง ESP32 เมื่อ ESP32 ได้รับคำสั่งที่เป็นการเปิดการเชื่อมต่อแล้ว ESP32 จะทำการ response ตอบกลับไปยังแอป Android จากนั้นจะเริ่มทำการส่งข้อมูลที่เป็นเฟรม Data กลับไปยังแอป Android ซึ่งเฟรม Data จะมีจำนวนประมาณ8ไบต์ต่อ1เฟรมใน1เฟรมจะประกอบไปด้วยข้อมูลคร่าวๆคือลำดับของเฟรมและระยะทางที่ตรวจจับได้ในการส่งข้อมูลกลับไปยังแอป Android นั้นในแต่ละเฟรม ESP32 จะทำการส่งข้อมูลที่มีระยะห่างระหว่างเฟรมอยู่ที่ประมาณ20มิลลิเซกต่อ1เฟรมการทำงานจะมีลักษณะวนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยการทำงานของฮาร์ดแวร์จะเริ่มต้นจากโมดูล ESP32 ทำการติดต่อกับแอป Android ผ่านทางคอมถี่ Wi-Fi 2.4 GHz เมื่อ ESP32 ได้รับคำสั่งในการเริ่มต้นการทำงาน ESP32 จะทำการสร้างเซอร์โวสัญญาณเป็นความถี่เซอร์โวที่มีความถี่ประมาณ50 Hz ส่งมายังวงจรขับเซอร์โวทำให้เซอร์โวทำการหมุนเริ่มต้นการสแกนหาวัตถุจากนั้น ESP32 จะทำการคอยอินเตอร์ลัปซิกแนลซึ่งเป็นสัญญาณที่เกิดจากบอร์ดอินฟราเรดทำการหาจุดโฮมในการหมุนแต่ละรอบเมื่อเจอสัญญาณที่เป็นจุดโฮม ESP32 จะทำการอ่านค่าระยะทางในการสแกนหาแต่ละรอบของวัตถุที่อยู่รอบตัวเครื่อง
จากนั้นจะทำการส่งข้อมูลเป็นเฟรม Data ในแต่ละเฟรมกลับไปยังแอป Android การทำงานจะเป็นลักษณะของการวนอยู่เป็นแบบนี้นะครับก็คือทำการสแกนหาวัตถุที่อยู่รอบตัวแล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปยังแอป Android โดยมีระยะห่างของเฟรม Data อยู่ที่ประมาณ20 มิลลิเซกโดยในการทำงานเราจะไม่รู้ตำแหน่งองศาในการหมุนได้เนื่องจากตัวเซอร์โวเป็นแบบ360องศาทำให้เราไม่สามารถกำหนดองศาโดยการสั่งงานตรงๆได้แต่เราจะประมาณการองศาของแต่ละเฟรมข้อมูลที่เราทำการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกคร่าวๆได้โดยการตรวจนับจำนวนเฟรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการหมุนแต่ละรอบผ่านจุดโฮมหรือจุด0องศาได้จากนั้นเราจะนำเอาองศาในการหมุน1รอบคือ360องศาหารด้วยจำนวนเฟรมที่ตรวจนับได้ก็จะทำให้เรารู้ระยะห่างระหว่างเฟรมว่าห่างกันกี่องศาทำให้เราสามารถแสดงผลภาพของเฟรมต่อองศาได้เมื่อนำเอาข้อมูลเฟรมทั้งหมดที่ตรวจจับได้ต่อ1รอบมาทำการแสดงผลภาพก็จะทำให้เกิดภาพขึ้นมาที่เป็นภาพของวัตถุที่อยู่รอบตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกตอนนี้เราก็ประกอบชิ้นงานทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้คือตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับตัวนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกโมดูล ESP32 วงจรขับเซอร์โวนะครับแล้วก็ตัวเซอร์โวส่วนของแบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาเป็นถ่านลิเธียมไอออนขนาด 7.2 โวลต์นะครับในส่วนของชุดแบตเตอรี่ 7.2 โวลต์ตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาแทนตัวเดิมที่เป็นรังถ่าน 1.2 โวลต์จำนวน3ก้อนนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้ตัวเซอร์โวมีแรงดันที่ไดรฟ์ที่ประมาณ5โวลต์นะครับจะได้ให้เซอร์โวหมุนได้เต็มที่นะครับเราจะเริ่มต้นการทดสอบนะครับตอนนี้จ่ายไฟให้กับตัวบอร์ดทดลองแล้วนะครับทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับทำการเริ่มการเชื่อมต่อนะครับตอนนี้ระบบทำการหาจุด0องศาเจอแล้วนะครับก็เริ่มต้นการวาดภาพแล้วก็สแกนวัตถุที่อยู่รอบตัวได้นะครับเดี๋ยวลองทำการเอาวัตถุมาวางขวางนะครับในตำแหน่งนี้ดูนะครับภาพที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้นะครับก็เกิดภาพตัดด้านข้างขึ้นมานะครับในตำแหน่งประมาณ45องศานะครับแล้วก็ลองเอาวัตถุวางขวางด้านหน้านะครับในตำแหน่งที่0องศานะครับก็จะเกิดภาพที่เป็นภาพสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับอันนี้ผมทำการเพิ่มวัตถุวางขึ้นไว้อีกชิ้นหนึ่งนะครับระบบก็ทำการตรวจจับเจอนะครับแล้วก็วาดภาพขึ้นมานะครับนี่นะครับเป็นวัตถุที่เพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ลองเพิ่มวัตถุขวางเข้าไปชุดหนึ่งนะครับอันนี้เขาก็แสดงผลภาพให้เห็นนะครับว่าเกิดมีวัตถุขวางอยู่ด้านข้างนะครับทั้งหมด3ด้านเลยนะครับส่วนของฝั่งนี้นะครับที่เปิดโล่งนะครับก็ระบบก็จะทำการวาดภาพให้เห็นนะครับว่าเป็นแนวลึกนะครับไม่มีวัตถุขวาง
แต่ก็อาจจะสแกนเจอขาตั้งกล้องบ้างนะครับก็จะเว้าหลบบ้างนะครับภาพก็จะเห็นเป็นภาพเว้าภาพหลบนะครับอันนี้ก็คือการลองให้เห็นคร่าวๆนะครับในการสแกนหาวัตถุของตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกมาประกบกับชิ้นงานเพื่อจำลองเป็นเรดาร์หมุนรอบตัวนะครับลองดูกันอีกครั้งนะครับอันนี้ผมทำเป็นหน้าจั่วสามเหลี่ยมนะครับอยู่ด้านหน้าของตัวเครื่องตรวจจับนะครับแล้วก็เอากล่อง1กล่องมาวางด้านหลังนะครับตอนนี้ก็เปิดแอปขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มการเชื่อมต่อนะครับด้านข้างก็จะมีวัตถุทรงกลมด้วยนะครับภาพที่เห็นภาพแรกก็เราจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมด้านหน้าตัวเครื่องเลยนะครับในส่วนของด้านข้างก็จะเห็นด้านหลังนะครับจะมีกล่องขวางเข้าอยู่ก็จะเห็นสามเหลี่ยมด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นกล่องขวางนะครับลองเอากล่องมาวางด้านข้างเพิ่มสักกล่องนึงครับก็จะเห็นมีภาพกล่องที่อยู่ด้านข้างเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับในระยะการตรวจจับที่หลุดจากแนวกล่องนะครับเราก็จะเห็นว่าภาพมีเส้นแปลกๆบ้างนะครับเนื่องจากตัวเซ็นเซอร์เองเขาตรวจจับแล้วเกิดค่าที่ผิดเพี้ยนนะครับคือหลักๆเลยนะครับอยู่ที่คุณภาพแล้วก็การเขียนโปรแกรมเพื่อช่วยในการกรองน้อยของตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมง่ายๆแล้วก็ไม่ได้กรองน้อยอะไรเลยนะครับก็จะเห็นภาพข้อมูลดิบๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นวัตถุรอบตัวเขาคร่าวๆนะครับว่าด้านหน้าเป็นสามเหลี่ยมนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง0 องศามีด้านข้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ด้านหลังที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับก็เห็นภาพคร่าวๆเลยนะครับอีกปีกที่เป็นปีกซ้ายนะครับด้านข้างนะครับก็จะเห็นเป็นแนวโล่งนะครับเขาก็จะทำการวาดภาพเป็นแนวระยะไกลนะครับก็ลองดูกันอีกครั้งนะครับคราวนี้ผมเอากล่องมาวางรอบตัวเขาเลยนะครับเป็นลักษณะของด้านข้างที่เป็นแนวตัดนะครับแล้วก็ด้านข้างฝั่งขวานะครับจะเป็นกล่องนมนะครับเป็นแนวยาวนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายที่เป็นชุด ATK นะครับการสั่งให้ตัวเรดาร์ทำการเริ่มสแกนภาพแล้วนะครับอันนี้ก็ได้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับก็ภาพที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆกับกล่องที่เราเรียงไว้เลยนะครับก็ด้านข้างฝั่งขวานะครับก็จะเป็นแนวยาวนะครับคือกล่องนม2กล่องที่ต่อเรียงกันนะครับด้านหน้าก็เป็นแนวตัดคือกล่องนมที่อยู่ด้านบนนะครับส่วนฝั่งซ้ายที่เป็น3กล่อง ATK สีเขียวก็ทำให้เห็นเป็นเหลี่ยมกล่อง3กล่องนะครับส่วนกล่องเล็กๆสีดำที่อยู่ด้านล่างก็ทำให้เห็นแนวตัดด้านล่างนะครับอันนี้ก็เห็นภาพคร่าวๆเหมือนกันนะครับว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นคล้ายกับวัตถุที่เราวางไว้รอบตัวเขาเลยนะครับภาพอาจจะไม่ละเอียดมากนักนะครับเพราะว่าเฟรมที่เกิดขึ้นในการแสดงผลภาพ1ครั้งมีอยู่แค่ประมาณ
ไม่ถึง200เฟรมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้สัดส่วนที่1องศาต่อ1เฟรมนะครับอันนี้ก็อาจจะประมาณ 2-3 องศาต่อ1เฟรมซึ่งภาพที่ได้ก็จะไม่ละเอียดมากนะครับปัจจัยก็คือเนื่องจากเซอร์โวอาจจะหมุนเร็วเกินไปนะครับแล้วก็การเก็บข้อมูลก็ยังเร็วไม่พอนะครับแต่ปัจจัยหลักก็คือเราต้องให้เซอร์โวหมุนช้ากว่านี้นะครับเพื่อทำการสแกนวัตถุได้ละเอียดกว่านี้นะครับแต่ในชิ้นงานนี้เราก็สั่งให้เซอร์โวหมุนช้าที่สุดแล้วนะครับตามที่เซอร์โวตัวนี้จะทำได้นะครับช้ากว่านี้ก็ไม่หมุนแล้วครับเนี่ยครับอันนี้คือการทดลองอีกครั้งนะครับด้วยภาพแบบนี้คราวนี้เราลองวางกล่องแบบนี้ดูบ้างนะครับดูนะครับว่าภาพจะได้ตามที่เราวางกล่องไหมนะครับภาพขึ้นมาแล้วนะครับภาพที่ได้ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่วัตถุที่เป็นแนวลึกสองข้างก็คือช่วงที่กล่องเว้นไว้นะครับเหมือนสัญญาณอัลตราโซนิกไม่ทะลุผ่านไปนะครับซึ่งก็จริงๆก็อาจจะต้องมาตรวจเช็คดูนะครับว่าค่าของอัลตราโซนิกที่ตรวจวัดได้ในช่องว่างของกล่องที่เว้นไว้ถ้ามันไม่มีภาพทะลุออกไปนะครับลองเปิดกล่องออกดูสักใบนะครับอันนี้คือเห็นแนวทะลุนะครับว่าเราแหว่งกล่องไป1ใบนะครับเหมือนเขามองเห็นเป็นวัตถุที่อยู่ด้านข้างเลยนะครับเนี่ยครับจะเห็นตามวัตถุที่วางไว้เลยนะครับแต่ก็เหมือนมีบางช่วงนะครับที่อ่านค่าได้ไม่ดีนักนะครับตัวเซ็นเซอร์ปัจจัยหลักในการผิดเพี้ยนของภาพมาจากตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเลยนะครับแต่เนื่องจากชิ้นงานนี้ทำด้วยเวลาที่มีค่อนข้างจำกัดนะครับตอนถ่ายคลิปตัวนี้ก็ยังถ่ายกลางคืนเลยนะครับก็ดังนั้นก็ไม่ได้ตรวจละเอียดมากนะครับอาจจะมีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับอาจจะได้ข้อมูลภาพที่สมบูรณ์ดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็ได้ภาพคล้ายๆกับที่เราทำการวางกล่องเลยนะครับจะมีการทะลุแนวทะลุอยู่2ด้านนะครับคือมุมบนขวาแล้วมุมบนซ้ายแล้วก็มุมล่างขวานะครับก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้ถ้าไปติดตั้งในหุ่นยนต์ก็จะทำให้หุ่นเห็นนะครับว่าตรงไหนมีวัตถุขวางเขาตรงไหนที่สามารถเดินหลบไปได้นะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นการทดลองนำเอาเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับมาทำการติดตั้งบนแท่นนะครับเพื่อทำการสแกนหาวัตถุรอบตัวนะครับเป็นแนวความคิดนะครับในการนำไปต่อยอดพัฒนาเป็นหุ่นยนต์นะครับเพื่อให้หุ่นยนต์ใช้ในการตัดสินใจในการสแกนหาวัตถุรอบตัวเพื่อจะตัดสินใจที่จะเดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรต่อไป
ฝากรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ